ใครชอบทานเค้กไข่ไต้หวัน วันนี้แม่ชวนทำคัพเค้กสูตรเค้กไข่ไต้หวัน เค้กไข่เนื้อนุ่มเด้งหอมกลิ่นวานิลา สูตรเค้กง่ายๆทำกินได้ตลอด ถ้าใครชอบเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการเปิดเตาวอร์มไฟแจ็คจะอบที่อุณหภูมิ 110 องศา ก็จะวอร์มไว้ที่ 130 องศา เพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตา แล้วเราจะอบด้วยวิธีรองน้ำแจ็คก็จะใส่น้ำลงไปในถาดพร้อมกับการวอร์มไฟได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมใส่ที่วัดอุณหภูมิในเตาอบด้วย ต่อไปเราก็มาทำการแยกไข่ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2 จำนวน 4 ฟอง แยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกัน โดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดลงไปในไข่ขาวแนะนำให้ใช้เป็นไข่สดใหม่เค้กจะได้ไม่คาวไข่ขาวก็จะได้ตีขึ้นง่ายแยกไข่เสร็จแล้วเรามาทำส่วนผสมของไข่แดงกันเลยนำนมสดและน้ำมันอุ่นมาใส่รวมกันในชามผสมจะใส่เป็นนมจืดส่วนน้ำมันก็ใส่เป็นน้ำมันรำข้าวจากนั้นให้ใส่ส่วนผสมของแป้งก็จะมีแป้งเค้กแป้งข้าวโพดและเกลือร่อนส่วนผสมทั้ง3อย่างลงไปผ่านกระชอนร่อนแป้งแล้วก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันคนส่วนผสมจนได้ลักษณะจับตัวเป็นก้อนแบบนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ไข่จะใส่ไข่ลงไปทีละ2 ฟองจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันคนจนส่วนผสมเข้ากันดีก็ใส่ไข่ที่เหลือลงไปตามด้วยกลิ่นวานิลาจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งจนได้ส่วนผสมที่เป็นเนื้อเนียนเสร็จแล้วเราก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงนี้ไว้ต่อไปเราก็ไปตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยใส่น้ำมะนาวลงไปจากนั้นก็ทยอยใส่น้ำตาลจากแบ่งใส่น้ำตาลทราย3 ครั้งแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาทีใส่จนน้ำตาลทรายหมดเมื่อน้ำตาลทรายหมดเราก็ตีไข่ขาวต่อด้วยความเร็วปานกลางตีจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางอย่าให้แข็งมากประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วเสร็จแล้วจะตีต่ออีก30 วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยตัดแบ่งมาประมาณ1/3คนผสมจะร่อมให้เข้ากันด้วยความเบามือคนจนกระทั่งส่วนผสมเนียนเราก็เทส่วนผสมนี้กลับไปในชามไข่ขาวเดิมจากนั้นก็คนร่อมส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งด้วยความเบามือทั้งนี้คนทำด้วยความรวดเร็วหากคนผสมนานอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กยุบไม่นุ่มฟูได้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ไปตักใส่ถ้วยเลยค่ะวันนี้ใช้เป็นพิมพ์อลูมิเนียมพิมพ์ขันข้าวเบอร์ B06 สูตรนี้ทำได้ประมาณ7 ถ้วยแต่แจ็คใส่แค่6 ถ้วยถ้าใครจะนำไปใส่พิมพ์เค้กก็จะใส่ได้ประมาณ2 ปอนด์ใส่ถ้วยครบหมดแล้วอย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศก่อนนำเข้าอบจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบที่อุณหภูมิ110 องศาจะใช้เวลา30 นาทีและปรับเป็นไฟ130 องศาอบต่ออีก30 นาทีทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้านอาจจะใช้เวลาแตกต่างกันเมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากเตาพักไว้ให้อุ่นแล้วก็นำออกจากพิมพ์เค้กง่ายๆด้วยการเคาะเบาๆแล้วก็คว่ำลงแบบนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าทำไมเค้กของเราหน้าแฉะสาเหตุเพราะนำเค้กออกจากเตาเร็วเกินไปแต่ตัวเค้กสุกเนื้อเค้กนุ่มเด้งกลิ่นหอมมากใครชอบเนื้อเค้กนุ่มๆเด้งๆวิธีทำง่ายๆไม่ต้องใส่ผงฟูลองทำเค้กไข่ไต้หวันสูตรนี้ดูสูตรนี้รสชาติหวานน้อยเพื่อนๆอาจจะเพิ่มรสชาติด้วยการโรยน้ำตาลไอซิ่งลงไปเพิ่มก็ได้เพิ่มเติมเทคนิคการตีไข่ขาวถ้าจะให้ตีขึ้นง่าย
แนะนำให้นำไปแช่เย็นก่อนนำไปตีก็จะช่วยให้การตีไข่ขาวง่ายขึ้นขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้หากเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ